ดังนั้นพระองค์อัลลอฮ์มีพระนามว่าอัลลอฮ์มานพระองค์เมตตามากใครไม่ศรัทธาต่อพระองค์พระองค์ก็ยังทรงเมตตาใครทรยศต่อพระองค์ยังไงพระองค์ก็ยังเมตตาแต่คำว่าอัลลอฮ์มานเป็นคุณลักษณะของพระองค์อัลลอฮ์ที่พระองค์อัลลอฮ์วางไว้ในโลกนี้ส่วนอัลลอฮีมพระองค์อัลลอฮ์มีความปราณีความปราณีนี้จะได้กับเฉพาะผู้ที่ศรัทธาต่อพระองค์อัลลอฮ์ในวันกิยามะห์ในโลกอาคิเราะห์เท่านั้นเพราะถ้าพระองค์อัลลอฮ์ไม่มีความปราณีไม่มีมนุษย์คนใดเลยจะยืนทนทานอยู่ได้นะทุ่งมาชะในวันกิยามะห์เพราะในวันนั้นไม่มีร่มเงาใดๆที่จะหลบบังความร้อนของแสงอาทิตย์และตามหะดีษนบีบอกว่าแสงอาทิตย์เนี่ยพระอาทิตย์มันอยู่ใกล้ศีรษะของเรามันถ้าจะเอื้อมดูถึงเพราะฉะนั้นความร้อนรังสีของพระอาทิตย์มากมายนะและยังความอีกหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่พระองค์อัลเลาะห์ได้ทรงบอกให้รู้ไว้นะโดยบอกไว้มากที่สุดในยุคอามัยตัสซาอีนั่นบ่งบอกให้รู้ว่าพระองค์อัลเลาะห์ปราณีที่สุดแต่ความปราณีที่พระองค์จะให้เฉพาะผู้ที่ศรัทธาต่อพระองค์เท่านั้นดังนั้นอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนการสรรเสริญทั้งมวลจึงเป็นสิทธิแห่งพระองค์อัลเลาะห์เพราะพระองค์เป็นพระเจ้าแห่งทุกสิ่งอัลลอฮฺมันรหีมพระองค์อัลเลาะห์ทรงเมตตาทรงปราณีมาลิกยามิดดีนพระองค์อัลเลาะห์นั้นเป็นพระเจ้าที่มีอำนาจสูงสุดเป็นเพียงผู้เดียวมีเป็นเอกสิทธิ์เฉพาะพระองค์เท่านั้นที่จะตัดสินชี้ขาดว่าใครผิดใครถูกใครจะไปนรกใครจะไปสวรรค์ให้มนุษย์ทั้งโลกให้พวกเราทั้งหมดรวมตัวกันหรือพวกท่านทั้งหมดที่นั่งอยู่ในนี้โอ้โหให้คะแนนผมยังไงแล้วแต่ว่าครูก็ได้ต้องเข้าสวรรค์ไม่มีทางให้มนุษย์ทั้งโลกรวมตัวกันสรรเสริญว่าผมดีขนาดไหนไม่มีทางที่จะมีความดีใดๆเกิดขึ้นนอกจากพวกอัลลอฮ์จะทรงบอกว่าดีฉะนั้นมนุษย์ทั้งโลกไม่สามารถที่จะทำให้ใครหรือทำให้เราพบกับความสำเร็จพบกับความเลอเลิศในชีวิตพบกับความชัยชนะในโลกหน้าได้เพราะสิทธิอยู่ที่พระองค์อัลลอฮ์เท่านั้นเช่นเดียวกันไม่ว่ามนุษย์ทั้งโลกจะรุมประณามอย่างไรว่าไม่ดีขนาดไหนถ้าพระองค์อัลลอฮ์ไม่ประณามมันก็ไม่มีความหมายใดเพราะพระองค์อัลลอฮ์มาลิกยามิดดีนในหนังสือเขาเขียนว่าTuhan yang memilih hari balas อัลลอฮ์เป็นพระเจ้าที่มีอภิสิทธิ์นะในการที่จะชี้ขาดในวันแห่งการตัดสินยาตูฮาริกิยามะคือในวันกิยามะkarenaเหตุผลเพราะtiada memilih padanyaไม่มีใครจะมีอำนาจไม่มีใครจะมีอภิสิทธิ์ใดๆเลยmelainkan Allah semata-mata เว้นแต่เฉพาะเว้นแต่พระองค์อัลลอฮ์เพียงผู้เดียวเท่านั้นเมื่ออภิสิทธิ์อันนี้เป็นของพระองค์อัลลอฮ์เป็นสิ่งที่บอกในมุมตรงข้ามเป็นฮิกมะห์ที่บอกว่าเราอย่าแอบอ้างว่าเราเป็นพระเจ้านะโดยการที่ตัดสินคนนู้นว่าคนนั้นผิดคนนี้ผิดเราเพียงได้แต่บอกว่าแนวทางจากอุลามะที่อุลามะหะดีษหรืออุลามะตัฟซีรที่ได้แปลอัลกุรอานมาเขาให้ความหมายของกุรอานไว้อย่างเงี้ยให้ความหมายของหะดีษไว้อย่างเงี้ยว่าสิ่งที่เรื่องนี้น่าจะผิดเรื่องนี้น่าจะถูกแต่ที่จะถูกจริงๆหรือที่จะผิดจริงๆนั่นน่ะพระองค์อัลลอฮ์มีอภิสิทธิ์พระองค์อัลลอฮ์เป็นผู้ตัดสินเรื่องนี้มันเป็นสิ่งที่ย้อนกลับมาให้เราได้คิดสิ่งที่เราจะต้องคิดคือการกระทำทั้งหมดในชีวิตของเราอย่างเช่นเมื่อกี้นี้เราละหมาด
เราละหมาดมักริบกันเราละหมาดเสร็จแล้วการละหมาดที่เราละหมาดไปเนี่ยพระองค์อัลลอฮ์จะทรงรับและตอบแทนผลบุญให้หรือพระองค์อัลลอฮ์จะปฏิเสธเป็นสิทธิ์แห่งพระองค์เราจะมีอะไรเป็นเครื่องยืนยันหรือรองรับว่าพระองค์อัลลอฮ์รับแน่นอนการละหมาดของเราจริงเราจะมีอะไรมาเป็นสิ่งที่ทำให้เราเกิดความเศร้าว่าการละหมาดเมื่อกี้เนี่ยที่ผ่านมาพระองค์อัลลอฮ์ไม่รับพระองค์อัลลอฮ์ให้ไว้แล้วเพราะว่าเมื่อพระองค์อัลลอฮ์สร้างเราเป็นส่วนหนึ่งจากอาลัมแสดงว่าเราเป็นส่วนหนึ่งจากความรู้คิดเมื่อกี้นี้เมื่อเราเริ่มต้นตักบีรตุลอิหรอมอัลลอฮฺอักบัรเราละหมาดโดยเรียนรู้เงื่อนไขหลักการของการละหมาดได้ครบถ้วนสมบูรณ์ขนาดไหนเหมือนกับที่ท่านนบีทรงตรัสว่าเราละหมาดพวกท่านจงละหมาดประหนึ่งเสมือนประหนึ่งว่าท่านเห็นพระองค์อัลลอฮ์อยู่ด้านหน้าข้างหน้าการละหมาดเริ่มต้นในการตักบีรอัลลอฮฺอักบัรขณะที่เราจะยกมือขึ้นและขณะที่เราจะเปล่งวาจาว่าอัลลอฮฺอักบัรเราสำรวมจิตใจของเรามุ่งตรงไปสู่พระองค์อัลลอฮฺหรือยังเราสรรเสริญพระองค์หรือยังที่พระองค์อนุมัติให้เราได้เข้าเฝ้าพระองค์ก่อนที่เราจะกล่าวอัลลอฮฺอักบัรอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนมันมีอยู่ก่อนนั้นไหมถ้าไม่มีอยู่ก่อนมันก็จะต้องมีสิ่งอื่นหรือที่เลวร้ายไปกว่านั้นมันมีสิ่งที่ตรงกันข้ามบางคนละหมาดฉันแหละเพราะฉันไม่ดีมองว่าเพราะอัลลอฮ์เมตตาทิ้งลูกคนอีมานข้อที่6ที่ว่าวัลกอดิรคอยรีวะชัรรีมินัลลอฮ์ความดีและความชั่วการกำหนดเรื่องดีเรื่องไม่ดีเป็นเอกสิทธิ์แห่งพระองค์อัลลอฮ์พระองค์อัลลอฮ์กำหนดให้เราได้ทำความดีหรือได้ละหมาดขอบคุณพระองค์ไหมก่อนจะเริ่มเข้าสู่การละหมาดระลึกถึงไหมจิตวิญญาณของเรามุ่งตรงไปสู่การระลึกถึงการขอบคุณไหมและในขณะที่ละหมาดอยู่ขอบคุณไหมละหมาดเสร็จแล้วขอบคุณไหมระลึกถึงไหมการขอบคุณต่อระหว่างเบาต่ออัลลอฮ์มันจะต้องมีอยู่ในทุกสภาพเพราะพระองค์อัลลอฮ์ไม่เคยลืมเราเลยสักวินาทีเดียวด้วยเหตุนี้สิทธิและอำนาจสูงสุดในการจะชี้ขาดเป็นของพระองค์อัลลอฮ์เรามีหน้าที่เพียงแค่ว่าพระองค์อัลลอฮ์ใช้ให้ละหมาดทำและทำอย่างดีที่สุดเพราะว่าเจ้านายใช้เบาให้ทำเราเป็นทาสเราเป็นเบาพระองค์ทำให้ดีที่สุดและทำโดยไม่ได้เอาการละหมาดนั้นมาเป็นเครื่องต่อรองไม่มีอะไรที่จะมีคุณค่าที่จะต่อรองกับพระองค์อัลลอฮ์ได้ในวันกิยามะห์เพราะพระองค์อัลลอฮ์มาลิกิยอมิดดีนเป็นสิทธิ์ขาดสำหรับพระองค์เลยถ้าเราจะแย้งว่างั้นมันไม่ยุติธรรมมันเป็นมิติที่อยู่ในอีกมิติในคำว่าพระเจ้ามันแบ่งออกเป็น3มิติ1คือพระเจ้าผู้ที่มีอำนาจสิทธิ์ขาดทำอะไรก็ได้ตามใจชอบถ้าทำอะไรตามใจชอบไม่ได้นั่นเรียกว่ายังไม่แน่จริงยังไม่ใช่พระเจ้าได้เรียกสุนตรมุตตะลักตำแหน่งแห่งการเป็นพระเจ้าที่ไม่มีอะไรมาคานอำนาจได้มิติที่2เรียกว่าตำแหน่งแห่งการยุติธรรมมาก่อนอาดีพระองค์อัลลอฮ์เป็นพระเจ้าที่ร่ำรวยที่สุดไม่ต้องการอะไรดังนั้นพระองค์จะมาช่อโกงเราเรื่องอะไรจะมาช่อโกงเราทำไมมันไม่ได้ประโยชน์อะไรช่อโกงเราแล้วพระองค์จะได้อะไรเพราะองค์สมบูรณ์แล้วอ่ะไม่มีอะไรเลยไม่มีสิ่งอะไรเลยไม่มีการขาดตกบกพร่องใดๆจากพระองค์ดังนั้นผู้ที่ร่ำรวยที่สุดจะมาช่อโกงยาจกอย่างพวกเราเนี่ย
นี่คือมิติที่สองของคำว่าพระเจ้ามิติที่สามคือตำแหน่งแห่งมารยาทจะต้องรู้เราเป็นเบาเราจะต้องรู้ว่าเราต้องมีมารยาทต่อนายหนูหัวของเราดังนั้นจะพูดอะไรจะคิดอะไรไปทางฝ่ายของพระเจ้าของเราต้องไตร่ตรองต้องพินิจพิเคราะห์ให้ดีนี่คือสามสิ่งหลักที่แฝงอยู่ในคำว่าพระเจ้าในนักเซกเขาอธิบายต่อไปว่าได้อดาปนอันนี้pada duniaสำหรับในโลกเนี้ยคำว่ามาลิกยามิดดีนสำหรับในโลกนี้นะmaka pada zahir พระอัลลอฮ์ก็แสดงให้เห็นเพื่อเป็นวิทยาปัญญาให้กับพวกเราโดยให้ในแผ่นดินเนี่ยในแต่ละประเทศเนี่ยอาดามิเลรยอมีกษัตริย์ปกครองแผ่นดินมีกษัตริย์ปกครองประเทศในแต่ละประเทศต่างๆทั่วโลกอาดาpada ดังนั้นในการมีกษัตริย์เนี่ยเป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้ว่าอ๋อมนุษย์ก็ยังมีนายของมนุษย์มันก็ไม่ได้ให้การดุนยาดังนั้นในความเป็นจริงในข้อเท็จจริงของดุนยาเนี่ยยังมีเละดุนยาผู้ที่มีอำนาจปกครองดุนยาก็คือบรรดากษัตริย์บรรดาประธานาธิบดีนายกรัฐมนตรีผู้ว่าราชการจังหวัดในอำเภอไล่เลยมาตามระดับขั้นแต่ในอาคิเราะห์ล่ะเพราะฉะนั้นในแก่นแท้ในหลักของความจริงในความเป็นจริงในข้อเท็จจริงผู้ที่จะมีอำนาจปกครองตัดสินชี้ขาดทั้งในดุนยานี้ด้านอาคิเราะห์และในอาคิเราะห์นะไม่มีหรอกเพราะนั้นpada hakikat tidakในแก่นแท้ในข้อเท็จจริงมันไม่มีผู้ที่มีอำนาจจริงๆนะmelainkan Allah semata-mata คือพระองค์ Allah ท่านพระองค์ Allah ให้มีกษัตริย์ให้มีประธานาธิบดีเพื่อให้เราได้ดูเป็นตัวอย่างเป็นอุทาหรณ์เปรียบเทียบว่าในแต่ละประเทศคนที่ใหญ่ที่สุดสั่งการอะไรต่างๆได้มีอำนาจตัดสินชี้ขาดก็คือพระมหากษัตริย์หรือประธานาธิบดีดังนั้นในโลกแห่งความเป็นจริงของโลกดุนยานี้รวมทั้งข้อเท็จจริงในโลกหน้าอาคิเราะห์พระอัลลอฮ์เท่านั้นแหละที่มาลิกียามิดดีนมีอำนาจที่จะชี้ขาดที่จะตัดสินอียะกะนะอ์บุดูและกับพระองค์เท่านั้นอียะกะเฉพาะพระองค์อัลลอฮ์เพียงพระองค์เดียวเท่านั้นนะเรากล่าวว่าอียะกะพระองค์ท่านนะนะบุดูเราศรัทธาและเรากลับไหว้ทำความเคารพ akan jika kami sembah pada ibadah kami daripada sembahyang คือเฉพาะพระองค์อัลลอฮ์ที่เราละหมาดdan puasa เราถือบวช dan zakat ออก zakat dan haji ประทำฮัจญี dan lainnya lain ทั้งหมดที่จะทำเนี่ยต้องอียากะทำเพื่ออัลลอฮ์ดังนั้นตั้งแต่อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนอัรเราะห์มานอัรเราะฮีมมาลิกยามิดดีนมาถึงอียากะนะอ์บุดูมันเป็นองค์การที่อยู่ในด้านของพระองค์อัลลอฮ์เป็นส่วนของพระองค์อัลลอฮ์